Are you ready? Okay, this is yes. This is no. อย่างนี้คือใช่อย่างนี้คือไม่ใช่ This is I don't know. อย่างนี้หมุนอย่างนี้ All right, everybody's ready. Great. All right, let's continue from what the lesson was during worship. ให้เราต่อเนื่องนะครับจากบทเรียนตอนเช้าที่เราได้ฟังคำเทศนาไป Our purpose today is can people tell the difference between us ก็คือว่า and the world? บอกความแตกต่างระหว่างพวกเรากับโลกนี้ได้อย่างไร And if they can tell the difference, how do they tell that we're different from the world? ถ้าให้รู้ว่าแตกต่างแล้วเขาจะรู้ว่าแตกต่างอย่างไรครับพี่น้อง Do we have a sign on our forehead that says Christian? เรามีป้ายที่หน้าผากของเราที่เขียนว่าคริสเตียน We should have. เราน่าจะมีนะ I mean, how else are they going to tell that we're followers of Jesus? งั้นคนอื่นจะรู้ได้ไงว่าเราเป็นคริสเตียนล่ะ And so our lesson, our purpose for this class is to think how they are going to tell that we're like Jesus. ดังนั้นเองเป้าหมายของบทเรียนของเราในเช้าวันนี้ก็คือว่าพวกเขาจะรู้ได้อย่างไรอะไรคือความแตกต่างในการที่จะบอกว่าเราเป็นใคร And remember, the teacher is not the example. อย่าลืมนะครับว่าคุณครูไม่ใช่ตัวอย่างที่ดี Jesus is the example. แต่องค์พระเยซูคริสต์เจ้าต้องหากเป็นตัวอย่าง We want to be like Jesus. เราจำเป็นจะต้องเป็นเหมือนองค์พระเยซูคริสต์เจ้า We want to think like Jesus. คิดเหมือนพระเยซูคริสต์เจ้า We want to act like Jesus. ทำเหมือนอย่างพระเยซูคริสต์เจ้า And so when people meet us, เมื่อคนมาเจอเรา they're meeting Jesus. เขาจะเห็นพระเยซูคริสต์เจ้า Is that possible? เป็นไปได้ไหมครับพี่น้องครับ I'm glad you asked. เป็นไปได้ไหมลองถาม All right, so now we're going to think and act and be like Jesus. เราจะคิดนะครับทำเหมือนองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอย่างไรเล่า Now here's the thing, the Bible says we can be like Jesus. คำของพระเจ้าบอกว่าเราสามารถที่จะเป็นแบบพระเยซูคริสต์เจ้าได้ We can think, we can act, and we can be like Jesus. เราคิดเรากระทำและเป็นแบบพระเยซูคริสต์เจ้า That's not something I thought up. ไม่ใช่สิ่งที่เราคิดขึ้นมาเอง That's not something I just got out of a book. ไม่ใช่สิ่งที่มาจากหนังสือทั่วๆไป The Bible very clearly says that all of us can be like Jesus. แต่พระคำของพระเจ้าได้บอกชัดเจนว่าเราสามารถที่จะเป็นแบบพระเยซูได้ Galatians chapter 4, verse หนั 19. งสือกาลาเทียบทที่4ข้อ19ครับ Paul's trying to help the Galatians who are legalistic. ก็บอกว่าเปาโลเขียนจดหมายไปเพื่อจะให้พี่น้องที่นั่นนะครับพ้นจากบรรดาผู้สอนที่เป็น legalistic นะครับ And so he's trying to help them work through their legalistic doctrines. พวกนี้ก็บังคับหลายๆอย่างนะครับการต้องเป็นอย่างที่พวกเขาคิด And he says, I'm going to do that until Christ is formed in you. บอกว่าจนกว่าที่เยซูคริสต์จะบังเกิดในตัวท่านทั้งหลายกาลาเทียบทที่4ข้อ19 And you notice another translation says, until Jesus' life becomes visible in your life. บอกว่าในข้อนี้นะครับในภาษาไทยบางคำแปลบอกว่าจนกว่าพระคริสต์จะได้ทรงก่อร่างขึ้นในตัวท่าน Until they can see Jesus in us. กันถึงเวลาที่เขาจะเห็นพระเยซูเจ้าในตัวเราทั้งหลาย Now the second verse, excuse me, let me back up a couple. There we go, in Philippians chapter 2 and verse 5. หนังสือฟิลิปปอยหรือฟิลิปปีบทที่2ข้อที่5ครับ Paul tells us to have the mind of Jesus. เปาโลบอกว่ายังไงครับท่านจงมีน้ำใจอย่างนี้ How can you do that? ทำอย่างนี้ได้ยังไงครับมีน้ำใจแบบนี้ได้อย่างไร Obviously, that's why God gave us this book. คือพระเจ้านั้นได้มอบหนังสือเล่มนี้กับเราพระคำของพระเจ้า Obviously, that's why we study Matthew, Mark, Luke, and John. นั่นเป็นโอกาสที่เราได้ศึกษามัทธิวมาระโกลูกาโยฮัน Remember the sermon this morning? จำบทเรียนเมื่อเช้านี้ได้ไหมครับคำเทศนา How many points did I have that we could be like Jesus? มีกี่ข้อครับที่เราจะเป็นเหมือนพระเยซูเจ้า Yeah, you can tell. It's all die. 19 ข้อ Okay, Galatians chapter 2 and verse 20. หนังสือกาลาเทียบทที่2ข้อ20ครับ Paul says it's no longer I that live, but Jesus lives in me. บอกว่าข้าพเจ้าได้ถูกตรึงไว้กับคริสต์แล้วแต่ไม่ใช่พระคริสต์เองที่มีชีวิตอยู่ในข้าพเจ้าแต่พระคริสต์ตั้งหากทรงมีชีวิตอยู่ในข้าพ If เจ้า that's true with Paul, นั่นถ้าเป็นความจริงในชีวิตของเปาโล is that true with us? จะเป็นความจริงในชีวิตของเราได้หรือไม่พี่น้องเอ๋ย The Bible says it can be true. พระคำของพระเจ้าบอกว่าเป็นไปได้ And so that's what we're talking about this morning. Jesus living in us and being seen in us. ดังนั้นเองในหัวข้อในเช้านี้คือว่าองค์พระผู้เป็นเจ้านั้นมีชีวิตอยู่ในตัวเราทั้งหลายและสามารถที่คนอื่นจะเห็นพระเยซูคริสต์เจ้าได้ในชีวิตของเราทั้งหลาย How do we know if we're successful? เราจะทำอย่างนี้ให้ประสบผลสำเร็จได้อย่างไรครับ Ask this guy, ลองหาคนนี้ครับ Mahatma Gandhi. มหาตมะคันธีครับ He went to South America. ไป
ถึงท่านไปถึงประเทศเซาท์แอฟริกาใต้ He was a graduate attorney, lawyer. เป็นทนายนะครับจบแล้วนะครับไปทำงานที่นั่น He went to a church in Peoria, South Africa. ก็เข้าไปที่พิโตเรียนะครับคริสตจักรที่พิโตเรียนั้นที่เซาท์แอฟริกานั้น And they threw him out. They tossed him out. โอเคเขาก็ไล่ท่านออกนะครับมหาธรรมคันธี They wouldn't let him worship. ก็บอกว่าไม่ยอมให้มหาธรรมคันธีนี่เข้าไปร่วมประชุมด้วย Why was that? ทำไมครับ Because his skin was the wrong color. เพราะว่าสีผิวไม่เหมือนกัน His passport had the wrong country. ก็พาสปอร์ตของมหาธรรมคันธีนั้นผิดประเทศ His English had the wrong แล้ว pronunciation. ก็ทักษะในการพูดภาษาของท่านนั้นก็เป็นอีกสำเนียงหนึ่ง And all he wanted to do was go into the church and learn how to worship. ก็มหาธรรมคันธีแค่อยากที่จะไปถึงโบสถ์เข้าไปร่วมประชุมด้วยแค่นั้น So Gandhi says, I like Jesus, ก็เลยมีคำกล่าวนี้หลังจากที่ประสบการณ์ถูกไล่ออกจากคริสตจักรนั้นบอกว่าผมชอบพระคริสต์ but you Christians are not like Jesus. แต่ไม่ชอบคริสเตียนของคุณ Why would that be? ทำไมครับเป็นอย่างนั้น That's why we're studying this morning. ดังนั้นเองเป็นสิ่งที่เราจะเรียนกันในเช้าวันนี้ So I took this picture of you this morning. ก็ดูนะครับลองดูภาพนี้ Remember you're coming to worship this morning? เมื่อเช้านี้เราขับรถมาหน้าตาแบบนี้ไหมครับทำแบบนี้ไหม Yeah, and somebody cut us off in the front, บอกว่ามีใครตัดหน้ารถเราเมื่อเช้านี้ and we expressed the joy in our heart. แล้วเราก็สำแดงความปิติยินดีในใจเวลาโดนตัดรถทำหน้าแบบนี้เลยนะครับทำหน้านี้ That's what Jesus would have done. นี่เป็นสิ่งที่พระเจ้าจะทำไหม We have a new word in the English language. เรามีคำศัพท์นะครับในภาษาอังกฤษ We call it road rage. คำนี้นะครับ road rage หมายถึงว่ามีปัญหากันบนถนนเนี่ยนะครับ ความโมโหโทโหพึ่งคือ ความโมโหใช่ So if you're driving ถ้าเรากำลังขับอยู่ and somebody does something wrong, เมื่อlet me tell เมื่อคืนนี้ Yeah. พี่น้องครับมี มีเรื่องจริง เรื่องจริงผมเองคนขับที่เราเจอใต้รอดใต้สะพานลอยเนี่ยผมกระจกเฮ้ยสะพานเองไหมนักท่องเที่ยวเดินผมบีบแต่ใส่เลยเนี่ยไม่ดีครับไม่ดี road rage. road rage So which comes first, the action or the thinking? อะไรเกิดขึ้นก่อนครับความคิดหรือการกระทำ Jesus said in Matthew chapter 15, verse 18, 19, and 20, มัทธิวบทที่15ครับข้อที่18ถึงข้อ20พระพุทธเจ้าได้กล่าวไว้ว่ายังไงครับ Jesus says you think it in your heart and then you say จะ it. บอกว่าการคิดทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมานั้นก็เกิดมาจากใจของท่าน So being like Jesus, we have to deal with our thinking. ดังนั้นถ้าจะเป็นเหมือนองค์พระเจ้าจะต้องเริ่มต้นที่ไหนครับจะต้องเริ่มต้นจากการความคิดของเรา In English, in America, in my country, ในประเทศอเมริกานะครับ we have an expression about a kettle and a pot. ก็นี่ครับมีถ้วยกับมีหม้อต้มนี่นะครับ And they're both black. ก็ทั้งคู่สีดำนะครับ And so Bracely said, well, you know, how can the pot call the kettle black? ก็บอกว่าทำไมหม้อจึงเรียกไอ้การต้มน้ำว่าไอ้ดำสีดำนี้ Because they're both black. เพราะว่ามันก็สีดำทั้งคู่ไม่ใช่หรือ So what right have you to do that? ทำไมท่านมีสิทธิ์จะมาว่าคนอื่นว่าฉันดำเธอขาว So how do we take care of problems like this? เราจะแก้ไขปัญหาอย่างนี้ยังไงครับพี่น้องครับ That we judge one another. เพราะว่าเราพยายามที่จะตัดสินคนอื่นร่างไป And so George Barna wrote this book, คนนี้นะครับคือคุณจอร์จบาร์นานะครับได้เขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นมา Think Like Jesus. บอกว่าคิดเหมือนคริสต์ I wonder where he got that idea. ลองดูนะครับว่าเป็นยังไง I wonder where he got that title. บอกว่าอยากนึกแปลกใจว่าเขาได้ไอ้หัวข้อนี้มาได้ไง Think like Jesus คิดเหมือนคริสต์เนี่ย This is not a new book. This is written in 2003, นี่เขียนในปี 2003 นะครับมันหนังสือเล่มใหม่ไม่ใช่ 13 years ago. หลายปีแล้วนะครับ 13 years ago. 13 ปีที่ผ่าน Yeah. มา Yeah. And so there's all kinds of books of trying to be like ก็ Jesus. มีหลายเล่มนะครับที่บอกว่า how to be like เหมือนกับองค์พระเจ้าได้อย่างไร And so I looked on the internet finding books about thinking and being like Jesus. คุณเคนก็ไปค้นในอินเทอร์เน็ตนะครับดูว่ามีอีกเล่มอื่นไหมนะครับมีที่เห็นข้างบนนี้นะครับ And I found at least 8 different books that talk about thinking like มี Jesus. อีก8เล่มนะครับที่บอกว่าคิดเหมือนพระเยซูเจ้าเรียนแบบพระเยซูเจ้าทำเหมือนพระเยซูเจ้า All these books have one problem. หนัง
สือทั้งหมดนี้มีปัญหาอยู่ปัญหาหนึ่ง God already gave us the book to think like พระ Jesus. เจ้าได้เขียนแล้วนะครับเล่มนี้ว่าจะทำอย่างไรให้เหมือนพระเจ้า So save your money. ดังนั้นเก็บเงินของท่านไว้ Don't buy these. อย่าไปซื้อพวกนี้ Just spend your time in this one. ใช้เล่มนี้ใช้เวลากับเล่มนี้อ่านเล่มนี้ดีกว่า Now in America, in my country, ในประเทศอเมริกาพี่น้องครับ people are going to church less and less and less. คนเริ่มไปโบสถ์น้อยลงมากขึ้นทุกที We used to ask people in my country, ก็มีคำถามนะครับเกี่ยวกับคนที่นั่นที่ประชากรที่อเมริกานั้น what is your religion? บอกว่าท่านนับถือศาสนาอะไร And they would answer Christian or Buddhist or เขา Hindu. ก็จะตอบนะครับว่าคริสเตียนเป็นพุทธเป็นฮินดูอะไรก็ว่าไป And then there is another category of no religion. ก็มีบางคำตอบที่บอกว่าไม่มีศาสนา But now that category of no religion is increasing in America. ดูสุดท้ายครับ2014นะครับบอกว่าคนที่ไม่มีศาสนานั้นเพิ่มขึ้นเป็น 43% ในอเมริกา And the same thing about people that go to church. No, less people go to church now. แล้วก็เปอร์เซ็นต์ของคนที่ไปโบสถ์นะครับก็น้อยลง And so now, 2 years ago, 2 ปีที่แล้ว2 ปีที่ผ่านมาพี่น้องครับ 43% of the Americans say they have no church. บอกว่า 43% บอกว่าไม่ไปโบสถ์แล้วไม่มีโบสถ์ไม่มีศาสนา And about 20% of the people say they have no religion. อีก 20% บอกไม่มีศาสนาเลย No religion. ไม่มีศาสนา They don't go to church. ไม่ไปโบสถ์ They don't go to the temple. ไม่ไปวัด They don't do anything really religious. ไม่ทำศาสนกิจอะไรเลย Yeah, that's what's happening in America. นี่กำลังเกิดขึ้นในอเมริกา What's happening in ใน Thailand? ประเทศไทยล่ะ I think it's happening the same. เหมือนกันใช่ไหมครับ I didn't see any priests this morning. ไม่เห็นพริสไม่เห็นพระ Buddhist priest. อ๋อไม่เห็นพระที่ศาสนาพุทธ When I came here 47 years ago, เมื่อ 47 ปีที่แล้วเมื่อคุณเคนมาในประเทศไทย the streets early in the morning ตอนเช้านี่ที่ซอยนี้ were full of a line of people in orange robes and shaved heads. ก็จะมีพระภิกษุนะครับเข้าแถวกันเดินมาแต่เช้าเลยเต็มถนน And they would stop at the houses and the businesses and they would talk about. ก็จะมีคนออกมาตักบาตรแต่เช้านะครับเยอะทีเดียว So this morning I counted on Soy Sipjit. ก็เมื่อเช้านี้ออกมาดูที่ซอย 17 นี้ How many? มีกี่คนครับ มีกี่องค์มา 2. 2 Is that good or bad? อันนี้ดีขึ้นหรือแย่ลง For us Christians, it's not our concern. ถ้าสำหรับเราที่เป็นคริสเตียนมันไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเรา But it does tell you something about your country. แต่เราสามารถใช้หลักการเดียวกันมองได้จากสิ่งที่เขาเห็นเมื่อหลายปีก่อนจนปัจจุบันนี้มันเกิดอะไรขึ้น Satana Pradam Cha, Dioni Kulai. What is our national religion now? ศาสนาประจำชาตินะครับเป็นยังไง And we can still say that 94% of the Thai people are Buddhist. เราสามารถพูดได้ไหมว่า 94% ของคนไทยนับถือศาสนาพุทธ But then if we count the people that actually go to the temple, แต่ถ้าเรานับคนที่ไปทำวัดไปอยู่กับวัดตลอดเวลาเหมือนอย่างที่เขาควรจะเป็นนั้นเป็นยังไง it goes less and less and less and น้อยล less. งน้อยลงน้อยลงเรื่อย Okay, so when we come to worship, ๆดังนั้นเองเมื่อเรามานมัสการพี่น้องครับ some congregations are big and full of excitement, บางคริสตจักรก็เต็มไปด้วยความตื่นเต้นนะครับบางคริสตจักรใหญ่ like these folks here. เหมือนกับที่นี่ Some folks meet in their house, บางคนนั้นก็ประชุมตามบ้าน 6, 7, 8 people. 6 คน 7 คน So a lady came to worship with us in Pittsburgh some years ago, ก็มีครั้งหนึ่งมีผู้หญิงมาร่วมประชุมกับเราที่หมู่ประชุมที่พิษณุโลกที่เราไป and she sat through worship, ก็นั่งอยู่ตลอดการประชุม and we worshiped like we did here this morning, เราก็ทำเหมือนกับที่เราทำตอนเช้านี้ and we sang and praised God. เราร้องเพลงนะครับสรรเสริญพระเจ้า We prayed, เราอธิษฐาน had the Lord's Supper. เรามีพิธีระลึก Someone preached a sermon. มีคนมาเทศนา We had a closing prayer, มีอธิษฐานปิดการประชุม and this woman said, แล้วก็ผู้หญิงคนนั้นที่มาร่วมประชุมกับเราได้พูดว่า "Is this all there is? นี่แค่นี้เองเหรอ Is this all there is? มีแค่นี้ใช่ไหม Where's the fireworks? อันไหนพลุล่ะ Where's the band? อันไหนวงดนตรีล่ะ Where's the jumping up and down? เมื่อมีกระโดดขึ้นกระโดดลงฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าอย่างนั้นน่ะ
What did she not understand? อะไรครับที่ผู้หญิงท่านนี้ไม่เข้าใจ What have we not explained to her? อะไรที่เราขาดการอธิบายความให้กับเธอที่เธอไม่เข้าใจ So this morning, let's think about thinking like Jesus. ให้เราคิดดูพี่น้องครับในเช้านี้ถ้าจะคิดเหมือนพระเยซูทำอย่างไรเล่า Have you ever thought about that? คุณเคยคิดไหมครับเคยคิดเรื่องนี้ไหม Could you think like Jesus? คุณจะคิดเหมือนพระเยซูคริสต์เจ้าไหม The Bible says you can. พระคัมภีร์บอกว่าทำได้ And so Jesus used two words that we're going to talk about, salt and light. ดังนั้นเององค์พระเจ้าได้ใช้สองคำนะครับคือคำว่าแสงสว่างและ And we find these in the Sermon on the Mount. เราสามารถเห็นได้นะครับจากคำพูดนี้ในหลักการนี้จากคำเทศนาบนภูเขา The longest sermon that Jesus taught. คำเทศนาที่ยาวที่สุดเท่าที่องค์พระเจ้าเคยเทศมา The greatest sermon that has ever been preached anywhere by anybody. คำเทศนาที่ดีที่สุดตั้งแต่มนุษย์เคยเทศมาบนโลกนี้ And it's one that we remember the best, but apply the least. เราสามารถพูดได้จำได้แต่ว่าเราสามารถที่จะเอามาปรับปรุงมาใช้ได้น้อยทีเดียว But it summarizes Matthew, Mark, Luke, and John. ก็สามารถที่สรุปได้ยังไงครับจากมัทธิวมาระโค ลูกา โยฮันนั้น And it uses this word about our attitudes. เกี่ยวข้องกับอะไรครับพี่น้องครับทัศนคติ Thank you. That's a good word, that word attitude. So the background of the sermon, นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับที่เรา many important things have happened before Matthew 5 through 7. ก็มีพื้นหลังครับเกี่ยวกับมัทธิวบทที่5ถึงบทที่7นี้นะครับ Jesus has already begun his ministry. องค์พระเยซูเจ้านั้นได้เริ่มต้นศาสนกิจของพระองค์ He was at the wedding in John chapter 2, the wedding in Cana of พระ Galilee. องค์นั้นไปงานเลี้ยงที่บ้านคานาบนคาลิลายในหนังสือ He's cleaned the temple already the first time. ได้ชำระพระวิหารนะครับในหนังสือยอห์นบทที่2 He's talked to Nicodemus in John 3. ในยอห์นบทที่3พระองค์นั้นได้สนทนาธรรมกับนิโคเดมัส He's taught the Samaritan woman in John ใน 4. บทที่4ของหนังสือยอห์นพระองค์ได้คุยกับหญิงชาวสมาเรีย He's called these fishermen to be his disciple. มัทธิวบทที่4นะครับได้เรียกชาวประมงนะครับนั้นออกมาเป็นสานุสิทธิ์ของพระองค์ He's had his first preaching tour. ก็มีการออกการประกาศครั้งแรกครับในรอบแรกนะครับแล้วในบทที่ And then this sermon on the mountainside around the Sea of Galilee. 4 แล้วก็เกิดตอนนั้นนะครับในตอนข้อที่ 7 ก็มีคำเทศนาบนภูเขาที่เรากำลังศึกษา So if you divided Jesus' life into sections, there would be 188 different sections in his life. ว่าถ้าเราจะแบ่งนะครับเรามีประมาณ188ตอนในชีวิตขององค์พระเจ้า And so this would be the 54th section, the Sermon on the Mount. สิ่งที่เกิดขึ้นในที่เราศึกษาในคำเทศนาบนภูเขานี้คือตอนที่ประมาณ54ในชีวิต So what motivated people to come listen to Jesus? อะไรครับเป็นสิ่งที่กระตุ้นให้คนเดินทางเป็น100 กิโลมาฟังคำเทศนาของพระองค์บนภูเขานั้น Because we're up in Galilee in the northern part of Israel. เนี่ยนะครับเกิดขึ้นที่คานาลายนะครับตอนเหนือของอิสราเอล And Jerusalem is down here in the southern part. แล้วก็เยรูซาเล็มนั้นก็อยู่ด้านล่างส่วนล่าง And so how do you get from Jerusalem to the Sea of Galilee? จากเยรูซาเล็มนะครับขึ้นไปทะเลสาบคาลิลายนี้ไปยังไง What bus line or what taxi drives that way? รถเมล์สายไหนแท็กซี่ใช้กี่กิโล You walk. คุณเดินครับ Ever walked 100 kilometers to hear a sermon? บอกว่าคุณอยากที่จะเดิน100 กิโลที่จะไปฟังคำเทศนาไหม If Jesus was teaching, you might have. ถ้าพระเยซูมาเทศเองคุณน่าอยากจะไปนะ So Jesus himself explains why the people came. ดังนั้นเองพระองค์เองบอกนะครับว่าทำไมคนถึงมาหาพระองค์บท In John chapter 6, ยอห์นบทที่6ข้อ26ครับ he said, You seek me not because you saw the signs, but because you are wanting the loaves, the food. เราบอกความจริงกับท่านทั้งหลายว่าท่านทั้งหลายตามหาเราไม่ใช่เพราะได้เห็นการอัศจรรย์ So แต่เพราะได้กินขนมปังอีก some people are curious, ดังนั้นเองก็มีคนสงสัยพี่น้องครับ some people are hungry, บางคนหิว but some people are like you and I. บางคนก็เหมือนพวกท่านเหมือนพวกข้าพเจ้า Jesus is touching our hearts. มีองค์พระผู้เจ้านั้นได้เข้ามาสัมผัสเข้าไปในใจของเรา There's something we need in our life. มีบางอย่างที่เราต้องการในชีวิตของเรา So let's think about what Jesus taught in the beginning of the sermon. ดังนั้นเองให้เราดูนะครับว่าพระองค์นั้นได้พูดอะไรในเรื่องต้นของคำเทศนาของเขานั้น In Matthew chapter 5 and verse 3, he said, Blessed are the poor in spirit. คนผู้ใดรู้สึกบกพร่องฝ่ายวิญญาณผู้นั้นเป็นสุขมัทธิวบทที่5ข้อที่3 And so in English translations of the Bible, you get many different words of this word blessed. ดังนั้นให้เราดูนะครับมี
แปลออกจากความหมายนะครับมีคำว่า blessed ซึ่งแปลว่ามีเป็นผู้ที่ได้รับความสุขได้รับความสุข So some versions use blessed, some use happy. อันบนนั้นนะครับใช้คำว่า blessed อีกอันหนึงแปลว่า happy เห็นไหมครับ Okay, in the Thai versions, I think they're all kwam suk, I think. ใช่ครับในภาษาไทยมีคำเดียวนะครับความสุขนะครับ So I wonder if we understand this word. เราจะเข้าใจยังไงครับ happy นี้ความสุขนี้คืออะไรครับ When you hear the word happy, what do you think of? บุคคลผู้ใดเป็นสุขนั้นคืออะไรครับ Let me explain the English word happy. คำว่าเป็นสุขนะครับฟังดีๆคุณเดช You see this automobile? เห็นไหมครับรถคันนี้ It's 15 years old. มีอายุ 15 ปีมาแล้ว It's got 100,000 kilometers. วิ่งมาแล้ว 100,000 กว่ากิโล And it's sold for 70,000 baht. หากขายนะครับราคา 70,000 บาท It's an old car. เป็นรถเก่า But my grandson called one day. My grandson called one หลาน day หลานเคนโทรมาหา and said, "Hey, granddad, I've got a บอก car. ปู่ครับผมมีรถแล้ว You want to buy it? ว่าอยากจะซื้อไหมผมมีรถ It's only 70,000 baht." 70,000 บาทเอง And so I took Jean to look at it. ก็คุณเคนก็พาคุณจีนไปดูรถคันนี้ And Jean said, "It's mine. คุณจีนบอกเอา It's mine." บอกว่าโอ้ยของฉัน She was happy มีความสุขมาก because her car was a small car. บอกว่าเพราะว่ารถเก่าคันนั้นเล็กทีเดียว And when we bought it, we could get in very easily. แต่ว่าเราได้คันนี้โอ้โหมันใหญ่มากเลยเดินเข้าไปเปิดประตูสบายเลย But now we're old and getting into the small car is very difficult. ตอนนี้อายุมากแล้วนะครับก็รถเล็กๆเข้าไปก็เดินเหินลำบาก But now this car has big doors. แต่ว่ารถคันนี้ประตูใหญ่ You can seat 6 people. บอกว่านั่งได้6 คนเลยเต็มเลย You can take your grandchildren in it. บอกพาหลานไปด้วยพาเด็กๆไปด้วยได้ So what is happiness? อะไรคือความสุขครับ An old car. รถเก่า Something that makes us feel good. มีบางสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกดีใช่หรือไม่ Is that what Jesus meant by blessed? อันนั้นหมายถึงคำนี้ไหมที่องค์พระเจ้าบอกว่าบุคคลผู้ใดจะมีความสุขต้องเป็นแบบนี้ How happy are you? คุณมีความสุขขนาดไหนครับระดับความสุขของท่านเป็นแบบใด Well, I'm glad you asked. ก็น่าจะถามนะคำถามนี้ Because they actually rated the happiness of different people in different countries. เขาทำนะครับแรงกิ้งของความสุขนะครับใน2014นะครับออกแบบมาไปถามมา And so the happiest people in the world live in Switzerland. บอกว่าคนที่มีความสุขที่สุดนะครับอยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ I was in Canada 3 weeks ago teaching. I was in Canada 3 weeks ago preaching. บอกว่าคุณเคนไปที่แคนาดาเมื่อ3 อาทิตย์ก่อนนี้นะครับ And they're happier than the Americans. บอกว่าพวกแคนาดานั้นดูเหมือนมีความสุขมากกว่าชาวอเมริกัน And so America is number 15. อเมริกาอยู่15 Where is Thailand? ไทยแลนด์เท่าไหร่ครับ Oh, นะ you're 34. 34 That means I'm twice as happy as you are. คนอเมริกันน่าจะมีความสุขมากกว่าคนไทยเท่าหนึ่งนะครับก็อยู่ And then look at the neighbors, Laos, 15ลองดูประเทศลาวครับ Myanmar, พม่า and Cambodia. เขมร Ooh, Cambodia is not very happy. เขมร145 Myanmar is not very happy. พม่า129 So in the Asian nations, you're the happiest people. ดังนั้นในประเทศอาเซียนด้วยกันนะครับประเทศไทยน่าจะสุขที่สุด But we're still talking about the word happy. แต่เรายังคุยกันอยู่ว่าสุขอย่างนี้คือสุขแบบไหน That's not what Jesus meant สุข in. แบบนี้ไม่ใช่สุขแบบที่องค์พระเจ้าพูด Right, good. So here's what Jesus meant. นี่ครับความสุขที่องค์พระเจ้าบอก The original language, this word blessed means spiritually and eternally prosperous. ความสุขในที่นี้นะครับในภาษานั้นหมายถึงว่าความสุขซึ่งเป็นการเจริญเติบโตฝ่ายจิตวิญญาณนะครับ It has nothing to do with material ไม่ prosperity. เกี่ยวข้องกับสิ่งของฝ่ายเนื้อหนัง It has nothing to do with your wages. ไม่เกี่ยวข้องกับหลายสิ่งหลายอย่าง It has nothing to do with your bank account. ไม่เกี่ยวข้องกับน้ำหนักไม่เกี่ยวข้องกับบัญชีธนาคารของท่าน It has nothing to do with your college degree. ไม่เกี่ยวข้องกับว่าท่านจบอะไรมา It has nothing to do what kind of an automobile or motorcycle or bicycle you drive. ไม่เกี่ยวข้องกับวัตถุที่ท่านใช้ขับเคลื่อนขับไปไม่ว่าจะเป็นรถเป็นมอเตอร์ไซค์เป็นอะไรก็แล้วแต่ที่ท่านเดินทาง So Matthew 5 is talking about spiritual, not physical. ดังนั้นเองหนังสือมัทธิวบทที่ 5จึงพูดเกี่ยวกับเรื่องจิตวิญญาณไม่ใช่เรื่องฝ่ายเนื้อ
ไหน And so if we're going to think like Jesus, ถ้าเราจะคิดแบบพระเยซูเจ้า we got to understand what Jesus is talking อันนี้เรา about. จะต้องเข้าใจว่าความสุขที่พระองค์บอกนี้พระองค์กำลังพูดถึงความสุขแบบไหน He doesn't care if Bajin has a new old car. ว่าพระเยซูเจ้าไม่สนนะครับว่าพระจีนนั้นจะมีรถใหม่รถเก่า She's happy with the car, พระจีนมีความสุขกับรถคันนั้นที่เรายกภาพมา but is she blessed? อันนั้นก็ความสุขประเภทหนึ่ง That's the goal of the Beatitudes. อันนั้นเป็นเป้าหมายของสิ่งที่พระองค์พูดในทัศนคติอุปนิสัยแบบนี้ไหม So in Matthew chapter 5, the last verse, verse 47, verse 48, 47ของมัทธิวบทที่5พี่น้องครับ Jesus said, "Therefore you are to be perfect as your Father in heaven is perfect." ในที่ทั้งหลายจะเป็นคนดีรอบคอบเหมือนอย่างพระบิดาของท่านผู้ทรงสถิตในสวรรค์เป็นผู้ดีรอบคอบ And I read that verse and I'm confused. ก็เมื่อข้าพเจ้าอ่านข้าพเจ้าก็เกิดความสับสน Does Jesus mean we have to be perfect? หมายถึงว่าเราจะต้องเป็นผู้ดีรอบคอบ Does that mean we have no sin? แปลว่าเราต้องไม่มีความบาปเลยหรือ That means I get mad like Jesus? ก็บอกเราจะต้องแสดงอารมณ์โกรธแบบพระเยซูเจ้าอย่างนั้น Does that mean I love my enemies like Jesus? เราจะควรจะรักศัตรูแบบพระเยซูเจ้ารักอย่างนั้นหรือ Perfect? สมบูรณ์แบบเรียบร้อยไม่มีตำหนิเลยหรือ I can walk on water? เราสามารถเดินบนน้ำแบบพระองค์ได้หรือ That's not what Jesus meant. ไม่ใช่แบบนั้นครับ The word perfect means mature, grown up. บอกว่าผู้ดีรอบคอบหมายถึงอะไรครับ perfect ในที่นี้ที่พระองค์บอกก็คือว่าเจริญขึ้น Oh, now I understand the purpose of Matthew 5, 6, and 7. ดังนั้นเองเป้าหมายของมัทธิวบทที่5ที่6และ7คือ He wants me to grow spiritually. พระองค์ต้องการให้เราเจริญขึ้นฝ่ายจิตวิญญาณ He wants me to get mad like Jesus got เรา mad. บอกว่าจะต้องมีอารมณ์แบบที่พระองค์มีความโกรธแบบที่พระองค์มี And so when there's an opportunity for road rage, ดังนั้นเองเมื่อมีโอกาสที่มีปัญหาบนท้องถนน like Globe had last เหมื night, อนที่ผมมีเมื่อคืนนี้ stop down, Mike. ตรงจริง Okay, so in Matthew chapter 5, verse 3 to 12, that's what we are, what believers are. ๆดังนั้นเองมัทธิวบทที่5ข้อ3ถึงข้อ12นะครับเป็นสิ่งที่เป็นความเชื่อที่เราน่าจะมี And then verse 13 to 16, what we are to the world. และบทที่5ข้อ13ถึงข้อ16นั้นก็คือว่าความเชื่อแบบนี้เองที่เราจะต้องแสดงออกต่อโลกนี้ We've got 27 minutes left. เรามีเท่าไหร่ครับ 27 minutes left. 27 นาที All right. So we don't have time to do both salt and light เราไม่สามารถดูได้ทั้งเกลือและ because I took 13 weeks to teach this in Mesa. บอกคุณเชนใช้13อาทิตย์นะครับเราเชิญมาเทศ13อาทิตย์ติดเลยนะครับ So you're getting 13 lessons in 1 hour. พี่น้องได้13บทเรียนใน1ชั่วโมงตอนนี้รวบรัด Okay, so here's our verse for this morning Matthew 5, verse 13. นะทายบทที่5ข้อ13ครับเป็นหัวข้อเป็นสิ่งที่เราจะเรียน You are the salt of the earth. ทั้งหลายเป็นเกลือแห่งแผ่นดินโลก And the salt has become tasteless. How will it be made salty again? ถ้าเกลือนั้นหมดรสเค็มไปแล้ว It's good for nothing. People just toss it out. ไอ้เป็นนั้นจะเค็มอย่างไรได้แต่ก็ไม่มีประโยชน์อะไร And it'll be trampled underfoot by men. มีแต่ที่จะทิ้งเสียและเหยียบย่ำโดย Every Thai person knows salt. ทุกคนไทยรู้จักเกลือไหมครับ Every year we go to camp, ทุกปีที่เราไปแคมป์ we go right by the salt factory. เราผ่านอะไรครับ มีอย่างนี้เลยนะครับเห็นนาเกลือ Ah, yeah, we understand salt. นี่เราเห็นไหมครับภาพนี้ All right, salt in the times of Jesus ในเวลาของพระพุทธเจ้าเกลือคืออะไรครับ had at least 5 different uses or meanings. มีประมาณ5อย่างด้วยกันนะครับที่เป็นคุณสมบัติเป็นแบบฉบับ Yeah, it's used for seasoning, เครื่องปรุงรส for a preservative, เป็นสารกันบูด for a disinfectant. เป็นยาฆ่าเชื้อ The priest used it in ceremonial offerings, พวกโปรหิตก็ใช้ในพิธีการต่าง and it was actually used for pay for the Roman soldiers sometimes. ๆและบางทีบางครั้งก็ใช้เกลือนี้เป็นคล้ายแทนเงินนะครับสำหรับทหารคารูได้ And then there's many things that we can compare salt to. ดังนั้นเองเราสามารถเปรียบเทียบเกลือกับสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ได้อะไรบ้างครับ Permanence, มันสามารถที่จะปกป้องช่วยเหลือ loyalty. เป็นความสัตย์ซื่อเป็นความไว้วางใจ In English we say he's not worth his salt. ก็บอกว่ามีคำพูดที่บอกว่าไม่มีค่าเหมือนเกลือเลย Ah, yeah, and that doesn't mean anything unless we understand salt. เพราะฉะนั้นเราอาจจะไม่เข้าใจว่าถ้าเราไม่เข้าใจ
ความหมายซ่อนของคำว่าเกลือในสมัยนั้น And so in English, we have many expressions using the word salt. ดังนั้นเองเราจะเห็นนะครับมีความหมายเปรียบเทียบของคำว่าเกลืออยู่หลายอันด้วยกัน So what did Jesus mean when he said, "You are the salt of the earth"? นั่นเองหมายถึงอะไรครับที่พระองค์บอกว่าท่านทั้งหลายเป็นเกลือแห่งแผ่นดินโลก ท่านทั้งหลาย who is that? ท่านทั้งหลายเป็นใครครับ Oh, the guy said it's her, บอก but คุณประกายบอกว่าเป็นท่าน but not the rest of you. แต่พวกท่านที่นั่งเฉย Is Jesus talking to you? ๆพระเยซูกำลังพูดกับท่านไหม Okay, there's two people. มีสอง Okay. นะมีสองท่านหน้านะ Jesus is talking to only two of us. มีสองคนที่พระเยซูพูดด้วย Is Jesus talking to anybody else? มีคนอื่นไหมครับ Three, มีสาม four. สี่แล้ว Anybody else? 5, 6, 7, 8, 9, 10. 9 10 Everybody raise your hand. ทุกคนยกมือขึ้นครับ Jesus is talking to all of us. ทุกคน Kun, Tan Tan Lai. Yeah, all of us. ท่านทั้งหลายทุกคนใช่ครับคำว่าคุณ And then he uses this word are, และใช้คำว่าเป็น ben. And then he says we're salt. บอกว่าท่านเป็นอะไรครับเกลือ He didn't use the word dynamite. ไม่ได้บอกว่าใช้คำว่าระเบิด He didn't use the word picky-new. ไม่ใช่คำว่าพริกขี้หนู He didn't use a lot of different things he could have used. He said you're salt. แต่บอกชัดเจนว่าเป็นเกลือ And salt of the what? Of the earth. และเป็นเกลือที่ไหนครับแห่งโลกนี้ So he's talking to us. โอ้โหภาพเร็วมาก อธิบายภาพนั้น Praise God. Matthew บทที่ Matthew chapter 5 verse 1. หนังสือมัทธิวที่5ข้อ 1 ครับ Beginning the Sermon on the Mount, พระองค์นั้นได้ให้คำสนาบนภูเขา he gathers his disciples to him. รวบรวม30ของพระองค์30ของพระองค์ So they came. ดังนั้นสาวกก็มา And then he uses the words you, Tan Tang Lai. ก็พระองค์ใช้คำนี้ว่าท่านทั้งหลาย Who did he mean? หมายถึงใครครับ I think he meant these people. ก็หมายถึงคนนู่นนะครับที่อยู่ในรูปบทปาน Yeah, who is that? ใครเด็กหญิงบทปาน I was staying upstairs in the second floor last night. เมื่อคืนนี้คุณเคนอยู่ที่ชั้น2นะครับห้องส่วนผสม About 8 o'clock, I came down to meet B, ก็ประมาณ2 ทุ่มลงมาหาคุณปี and I met these people. ก็เจอคนกลุ่มนี้ครับกำลังจะจดข้าวเหนียวใส่กับส้มต Was Jesus talking to them? ำเขาบอกพระเจ้าองค์พระเจ้าพูดกับคนพวกนี้ไหม This is yes. อันนี้คือใช่พี่น้อง This ครับ is no. ช่วยหน่อย It says, I don't know, I wasn't there. เอาหน้าหนึ่ง So Jesus is talking to all of us. พระองค์พูดกับทุกคนครับพี่น้องครับ And here's what he says เมื่อพระองค์บอกว่าเป็นหมายถึงอะไรครับ are. บอกว่าท่านเป็นหมายถึงอะไรครับ And he didn't say all these things ไม่ได้พูดสิ่งต่างๆต่อไปนี้ครับพี่น้องครับ like, were or should or could or ought to be. He didn't say all ไม่ that. ได้ควรสามารถหรืออาจจะหรือแค่จะหรือควรจะ I wish he would use some of these other words. น่าจะพระองค์น่าจะใช้คำพวกนี้นะ I wish he'd said, 2 years from now you'll be salt. แล้วน่าจะบอกว่า2 ปีข้างหน้าเธอจะเป็นเกลือ But he didn't say แต่ that. พระองค์ไม่ได้พูดอย่าง He said right พระอง now. ค์บอกว่าเดี๋ยวนี้ That's the word are. The verb to be means บอก now. ว่าหมายถึงอะไรครับเดี๋ยวนี้ขณะนี้ And so we're sitting among a bunch of salty people. แล้วมีที่ไหนครับคนที่เป็นเกลืออย่างนี้ And we're salt of what? แล้วพระองค์บอกว่าท่านเป็นเกลือที่ไหนครับ And look at all the things he didn't say. สิ่งที่พระองค์ไม่พูดคืออะไรพี่น้องครับ He didn't talk about Petbury Soy Sipjet, ไม่ได้พูดถึงแค่เพชรบุรีซอย17 Rupatanam, ไม่ได้พูดถึงประตูน้ำ or Bangkok, ไม่ได้พูดถึงแค่กรุงเทพ or Central Thailand, หรือภาคกลางในประเทศไทย or the whole country of หรือ Thailand, ทั่วประเทศไทย or Southeast Asia, หรือว่า or Asia. เซาท์อีสต์เอเชียหรือ He said the whole ท่าน world. บอกว่าท่านเป็นเกลือที่ไหนครับแห่งทั้งโลกแห่งแผ่นดินโลก This little group of Christians right here นี่เราคิดภาพดูพี่น้องครับเป็นแบบไหน are salt to the whole เรา world. เป็นเกลือสำหรับคนเท่าไหร่ครับทั้งโลก Now that's what it says in the Bible. นี่คือสิ่งที่พระองค์พูดในพระคำของพระองค์ Oh. Did Jesus mean these people? พระองค์หมายถึงคนนี้ไหมที่เห็นในภาพ Last year, ปีที่แล้ว Gene and I were in Kongan. บอกอยู่ที่ขอนแก่น I was teaching in the Bible school. บอกอยู่ที่โรงเรียน
รียนบัพติศธรรมที่นั่น And when nobody would see us, มาพอคนรับตาคนแล้ว Jean and I คุณจีนและข้าพเจ้า would sneak out to Starbucks. ค่อยๆแอบย่องไปนะครับขึ้นรถ Starbucks, ขอไปสตาร์บัค there's 2 in Congan. มี2แห่งที่ขอนแก่น There's one in the little shopping center. ก็มีแห่งหนึ่งนะครับที่ช้อปปิ้งเซ็นเตอร์แห่งหนึ่ง So we would sneak out เราก็แอบย่องเข้าไปที่สตาร์บั and ค park the car close to Starbucks จอดรถใกล้ๆสตาร์บัคนะครับเข้าไป and go up the stairs to Starbucks. ขึ้นไปชั้นบนของสตาร์บัค And nobody knew we were there. ไม่มีใครเห็นเรา2คนครับ And we met these 2 guys. เราไปเจอคนในภาพนี้ครับ Who are they? ใครครับเป็นใคร What are they doing in Starbucks? มาในคนในภาพนี้ไปทำอะไรที่สตาร์บัคครับ 47 years ago, 47 ปีที่แล้ว they would not be in Starbucks. สามารถทำอย่างนี้ได้ไหมเข้าไปที่สตาร์บัคได้ไหม Of course, 47 years ago, there was no Starbucks here. 47 เพราะว่า 47 ปีที่แล้วไม่มีสตาร์บัคเพราะนั้นไปไม่ได้ But if there was 47 years ago, แต่ถ้ามีสตาร์บัคเมื่อ 47 ปีที่แล้วล่ะ there would be no Buddhist priest จะไม่ in มี Starbucks. พระในศาสนาพุทธทำแบบนี้ Because they would have gather their food in the morning. เพราะว่าจะต้องไปออกบิณฑบาตแต่เช้า They would go back to the temple. กลับไปถึงวัด They would do their chants. แล้วก็ทำวัดปฏิบัติใน They would follow their rituals. ก็จะไปท่องสวดมนต์ต่าง And they would never get close to a ๆ Starbucks. และไม่สามารถเข้าไปใกล้ได้เลยในสถานที่แบบนี้ I told you Thailand is changing. บอกท่านทั้งหลายชัดเจนว่าประเทศไทยเปลี่ยนไปแล้ว America is changing. อเมริกายิ่งเปลี่ยนใหญ่ And what the world needs และสิ่งที่โลกต้องการคืออะไรครับ is salt. What time was it in the photo? Oh, what time was it in the photo? About 10 a.m. 10 o'clock. เช้า 10 on chow. Yeah. Oh, so if it's 8 o'clock, it's okay. ไม่เขาถามว่า10 โมงเช้าโรงเรียนที่ทำยังสอนอยู่เชิญครับ Okay. Let's see if we can go forward. Hello. Ah, here we go. All right. So, our point บ is ทเรียนของเราครับพี่น้องครับ all right. Who are these group? Who are these folks? กลุ่มพวกนี้เกลือพวกนี้คือที่ไหนอย่างไรครับ Are they salt? พวกนี้เป็นเกลือไหมครับ Are they salt? แต่อันนี้เป็นเกลือไหมครับ Are they salt? พวกนี้เป็นเกลือไหมครับ Oh, okay. So Prasit and the guy said, watch your porn is salt. Okay. บอก2 คนบอกว่าเป็น Kongan is salt. ขอนแก่นเป็น Vientiane is salt. เวียงจันทร์เป็น Oh, okay. So according to what Jesus taught, then these folks are salt. สิ่งนี้สิ่งที่พระองค์พูดนะครับองค์พระเจ้าพูดเป็นพวกนี้ Huh. Are these people salt? คนพวกนี้เป็นเกลือไหมครับ Well, you know the old man, คนนี้เห็นไหมครับ and then the not so old man, คนนี้คนนี้ and then the really old man. คนแก่คนนั้น Are they all salt? คนนี้เป็นเกลือไหมครับ Yeah. ใช่ You are the salt of the world. ท่านทั้งหลายเป็นเกลือแห่งแผ่นดินโลก And that's why Possum finished Bible school in 45 years ago เพราะฉะนั้นเองพ่อสมนะครับก็จบโรงเรียนบัพติศธรรมเมื่อ 45 ปีที่แล้ว and gave his life to preaching up in northern Thailand. ก็ไปสละชีวิตของท่านนะครับ ประกาศพระศาสนาของท่านอยู่ที่ทางเหนือของประเทศไทย And now he's retired like I am. ตอนนี้ก็รีไทร์แล้วเกษียณแล้ว Like Lauren is retired. ก็เหมือนอย่างคุณลอเรนซ์นะครับเกษียณแล้ว But Lauren was just here. แต่คุณลอเรนซ์เพิ่งมาไม่ใช่เหรอ And I'm here. เพราะคุณเคนอยู่นี่ไง What kind of retirement is that? แล้วเกษียณแบบนี้มันเกษียณแบบไหนเล่า Salt does not retire. เกลือไม่มีเกษียณรสชาติของตัวเองพี่น้องครับ I think it's getting slower. Okay. All right. So Jesus says we're salt. บอกว่าเราเป็นเกลือครับ All right. He picked out the material. ดังนั้นเองก็ดูนะครับว่าองค์ประกอบของเกลือคือ And he doesn't use the past tense or the future tense. He uses right now. พระองค์ไม่ได้ใช้ประโยคอดีตการหรืออนาคตการแต่ใช้ปัจจุบันการ So what does he mean when we are salt? ดังนั้นเองเมื่อพระองค์บอกว่าเราเป็นเกลือหมายถึงอะไร All right. This might be one thing Jesus meant. นี่อาจจะเป็นสิ่งหนึ่งซึ่งองค์พระเจ้าบอก We're seasoning. เราเป็นเครื่องปรุงรส In Colossians chapter 4, verse 5 and 6. โคโลสีบทที่4ข้อที่5
He says, let your speech always be with grace, seasoned as it were with salt. จงให้วาจาทั้งหลายประกอบด้วยเมตตาคุณเสมอปรุงด้วยเกลือให้มีรส Do you think that's what Jesus meant? หมายถึงสิ่งที่องค์พระเจ้าพูดใช่ไหม That all of you are seasoning for Thailand? ท่านทั้งหลายเป็นเครื่องปรุงรสของประเทศไทย Well, that might be one. ก็เป็นแบบนั้น Secondly, is disinfectant. อันนี้อันหนึงครับพี่น้องครับเป็นยาฆ่าเชื้อ If you read in Ezekiel chapter 16, ยาเอสเคียวบทที่16ข้อ Ezekiel is talking about Israel that was unfaithful 4พูดถึงอิสราเอลที่ไม่สัตย์ซื่อต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า and compares Israel to an orphan child, one that has no one taking care of it. พระองค์เปรียบเทียบอิสราเอลเกิดมาเหมือนเด็กก็มีพ่อแม่นะครับกลิ้งอยู่ในท้องนาท้องไร่นั้นนะครับ And so he talks about you were not washed, you were not cleaned. เริ่มพูดถึงการที่ยังไม่ได้ชำระล้างเป็นคนสกปรกเปื้อนอยู่ในบาป And he says you were not rubbed with salt. ในข้อนั้นบอกว่าเขาไม่ได้ชำระน้ำล้างชำระเจ้าไม่ได้เอาเกลือถูไม่ได้เอาผ้าพันเจ้าไว้ A disinfectant in that time. นั่นคือการฆ่าเชื้อเมื่อเด็กเกิดมา Is that what Jesus meant when he said you all are salt? แล้วหมายถึงอะไรครับเมื่อท่านเอาพระองค์บอกว่าเราทั้งหลายล้วนแล้วเป็นเกลือ You're the solution for disease. ท่านทั้งหลายเป็น Yeah, Gakai. Disease. You're the solution for the disease. เป็นหนทางการแก้ไขปัญหาของโรคร้าย Great. ต่างๆในโลก A third, okay. A third meaning, ข้อที่ 3 ครับ เป็นสารกันบูดยังไงครับ preservative. เป็นสารกันบูดยังไงครับคืออะไร In the book of Genesis, chapter 18, หนังสือเจเนซิสบทที่ 18 ครับ the angels are going to destroy Sodom and Gomorrah. ก็ทูตสวรรค์ก็จะทำลายสโดมกับกโมราเมืองนั้น So Abraham tries to bargain with the angels. อับราฮัมก็พยายามที่จะต่อรองกับทูตสวรรค์นะครับ Hey, suppose there's 50 people, righteous people in the city. You won't destroy, will you? ถ้ามี 50 คนทูตชอบธรรมอยู่ในเมืองท่านจะไม่ทำลายใช่ไหม And the angel said, okay. แล้วก็ทูตสวรรค์บอกโอเค And Abraham looks at Sodom and Gomorrah. ก็ไปถึงนะครับเมืองสโดมกับกโมรานั้น Well, how about 40 people? แล้วก็บอกว่า 40 ล่ะถ้ามี 40 ล่ะ And so they agree. เราตกลง 40 ก็ได้ But Abraham thinks again. He said, well, how about 35 people? ถ้าคิดอีกทีอับราฮัมเอา35 ล่ะ Abraham was the original Thai person to bargain. ก็บอกว่าอับราฮัมนั้นเป็นคนต่อเก่งแบบคนไทยเลย Lột nổiได้ไหม? So he goes to 30 and 20 and 10. ก็ลดมาเรื่อยนะครับจำนวน30 40 30 20 10เป็นนักต่ออับราฮัมต่อเก่งมาก And they flee the city ก็หนีออกจากเมืองครับ in chapter 19, ในบทที่ 19 verse 24. ข้อที่ 24 The Lord rained fire and brimstone. บอกว่าเรียกว่าส่งกรรมฐานและไฟ What was the preservative? อะไรครับคือสาร If there had just been 10 righteous people in the city, ถ้ามีแค่10 คนน่ะ the city would still be here. ก็เมืองนั้นจะยังอยู่จนทุกวันนี้ครับ 10 righteous people, 10 good people 10 คนชอบทำ10 คนที่ทำตามพระเจ้า could preserve the city. สามารถที่จะหยุดยั้งการทำลายล้างเมืองทั้งเมือง But it was destroyed. เมืองทั้งเมืองถูกทำลายหมดครับ So that means that we are a preservative. งั้นเองเราจึงเป็นสารแบบนี้นะครับที่ฆ่าเชื้อกันบูดต่าง Now we understand the word preservative, ๆ preservative ครับฆ่าสารอย่างนี้คืออะไร monosodium glutamate. โมโนโซเดียมกลูตาเมต Oh, yeah. And then we wrap our food in plastic. หรือว่าเราเอาอาหารที่เราห่อไว้ในพลาสติกไม่ให้เชื้อโรคเข้า Preservative. นั่นคือการฆ่าเชื้อโรค There's a different kind of preservative. นี่อีกอย่างหนึงครับการยังไงครับ Remember what happened in China years ago? จำได้ไหมครับที่เทียนอันเหมือนจัตุรัสนั้นในปี The 1989 Chinese people want to be democracy like we have in มี Thailand. การเดินขบวนนะครับต้องการที่จะได้รับประชาธิปไตย And so there's one brave young man stood in front of those tanks. แต่นี้คนนี้ครับที่ลูกศรสีน้ำเงินนะครับยืนต่อหน้ารถถัง He stopped the tanks. เป็นยังไงครับ He stopped the tanks. This man stopped the หยุ tanks. ดคนนี้นะครับหยุดรถถังนี้ Was that seasoning? อันนี้คือปรุงรสไหม Was that a preservative? หรือนี่เป็นสารกันบูด Was that a disinfectant? อันนี้ทำให้ไม่ติดเชื้อใช่ไหม I think this has probably worked as a preservative. ใช่ครับผม
Remember what happened in 18 years ago? 8 ปีที่แล้วอะไรเกิดขึ้นครับในประเทศลาว Remember the Lao government arrested the whole church? บอกว่ารัฐบาลลาวนะครับก็จับกุมทั้งโบสถ์เลย Why did the Lao government arrest the whole church? ทำไมครับประเทศลาวจับทั้งพี่น้องหมดเลย Were they salt? อันนี้พวกนี้เป็นเกลือแห่งแผ่นดินโลกใช่ไหม Were they working as preservative? อันนี้เป็นสารกันบูดแห่งประเทศลาวใช่ไหม I think that's what Jesus meant. นั่นคือสิ่งที่องค์พระเจ้าบอก You are the salt of the ท่าน world. ทั้งหลายเป็นเกลือแห่งแผ่นดินโลก The church in Vientiane was salt. คริสตจักรที่เวียงจันทร์นะครับเป็นเกลือนะ Who is this man? คนนี้เป็นใครครับ He's our brother in Christ. อันนี้เป็นพี่น้องในประเภทพี่น้องครับ He went as a volunteer to Africa, ไปเป็นอาสาสมัครนะครับในประเทศแอฟริกา took his wife, พาภรรยาไปด้วย took his baby. พาลูกไปด้วย He's the first man on earth to survive Ebola. บอกว่าเป็นมนุษย์คนแรกในโลกนะครับที่พ้นจากการติดเชื้อเป็นติดเชื้ออีโบลาแล้วรอดมีชีวิตกลับมาได้ He's still working in America. ตอนนี้ยังทำงานอยู่ในอเมริกา This happened 2 years ago. นี่เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อ2 ปีที่แล้ว And since his experience, they've found how to treat Ebola. ดังนั้นเหตุการณ์ของท่านที่เป็นติดเชื้อแล้วสามารถพ้นมาได้เป็นเหตุการณ์เป็นกรณีศึกษาที่ทำให้เขาศึกษาแล้วก็เอาชนะโรคอีโบลาได้ And when the newspaper people came up to talk to him, มาเมื่อบรรดานักหนังสือพิมพ์นะครับมาถึงดร. เคนคนนี้นะครับมาถึงท่านสัมภาษณ์ท่าน and they stuck the microphone in his face, หยิบยื่นไมโครโฟนไปถึงหน้าดร. เคนคนนี้ and they said, "How did you survive?" บอกว่าคุณมีชีวิตรอดได้ยังไง What did he say? คุณเคนนี่บอกว่าไงครับ No, not the Kun Ken. Oh, yeah, just check Kun Ken. Yeah, that kid. เคนนี่นะครับไม่ใช่เคนนี่ He gave the glory to God. เขายกย่องทุกครั้งที่มีโอกาสสัมภาษณ์ก็จะเป็นโอกาสมีพยานพูดถึงเรื่องพระเจ้าตลอดเวลาในชีวิตของท่าน He didn't say I was lucky. บอกว่าเขาไม่ได้บอกว่าข้าพเจ้าโชคดีเหลือเกิน He didn't say I read my horoscope and I looked at the stars and I had a good reading. หมอคนนี้ไม่ได้บอกว่าโอ้เปิดดูดวงประจำวันแล้วดูดาวที่เดินทางโคจรมาที่ดูชีวิตของข้าพเจ้าวันนั้นข้าพเจ้าดวงดีมากไม่ใช่ He didn't say I laid my hands on the radio and God shook me. แล้วก็บอกว่าไม่ได้เอาแค่เอามือไปแตะวิทยุแล้วบอกว่าจะรอดก็รอดได้แล้วก็โอ้โหพระเจ้าทำให้ข้าพเจ้ารอด He said God had grace on me. บอกว่าพระเจ้ามีพระคุณในชีวิตของข้าพเจ้าต่างหาก Seasoning, นี่เป็นเครื่อง preservative, เป็นเครื่อง disinfectant, การเชื้อติดโรค salt. เป็นเกลือ Salt. เป็นเกลือ Oh, where's this ship? อันนี้เกลืออะไรครับ In Cambodia. ในประเทศเขมร How many of you have been on this ship? มีใครเคยไปแล้วเรือนี้ Ship of Life Only one Farang? ฝรั่งคนนี้ไปมาแล้ว No. I thought so. Like, okay. Yeah. Per guy, have you been on the ship yet? But will. Per guy is sending nurses to work on the หม ship. อคุณประกายส่งนักนิสิตพยาบาลขึ้น Ma'am, maybe not yet. Not yet. This Farang is going. คนนี้ไป Last year went 1 month. ปีที่แล้วไปหนึ่ง Let be this year 1 more month. ปีนี้ไปหนึ่ง And we're looking for the rest of you to go. ก็อยากให้ทุกท่านไปนะครับลองใช้โอกาสไป ไปทำอะไร By teach the gospel, ไปสอนพระกิตติคุณ by help administer medicine, ไปช่วยนะครับจ่ายยาไปช่วยดูแลในเดือนนั้น give out free glasses ไปให้แว่นตาฟรีนะครับไปแจกไปวัดสายตาไปทำงาน in the VIP room here on the second floor. ที่ห้องนี้นะครับที่คุณเคนนอน VIP นี้ There's a big suitcase. มีกระเป๋าใหญ่ทีเดียว It has 50 pounds of pants มี 50น้ำหนัก 50 ปอนด์นะครับกาง for เกง pants, กาง ganggang, เกง for children, boys from 2 years to 5 years. บอกว่าสำหรับเด็กๆนะครับอายุ 2 ถึง 5 ขวบ Because the people that work on this ship, เพราะว่าทำไมครับเรือนี้ล่องไปตามน้ำนะครับหลายๆประเทศเวียดนามเขมร said they have clothes for girls. They have clothes to give to girls, นะครับที่จะแจกให้บรรดา สำหรับเด็กผู้หญิง ผู้เด็กนั้นมานะครับตามที่ but no pants for boys. แต่ไม่มีกางเกงให้เด็กผู้ชาย
So we talked to the salt in America ก็เลยไปคุยกับเกลือที่อยู่ที่อเมริกา and said, hey, we need 50 pounds of pants for Cambodian boys. เราต้องการกางเกงสำหรับเด็กๆชาวกัมพูชาที่เป็นผู้ชาย And what did the salt do? และเกลือพวกนั้นทำอะไรครับ They gave us 154 pair of pants. บอกให้กางเกงมาเต็มกระเป๋าใหญ่เลย Why only 50 pounds? ทำไม 50 ปอนด์แค่นั้นล่ะ That's all we could put in the suitcase. เพราะว่าเราใส่ได้แค่นี้ครับเต็มกระเป๋าแล้ว Preservative, เป็นสารกันบูด seasoning, เป็นสารปรุงรส disinfectant. เป็นสารฆ่าเชื้อ So how does salt work? เกลือทำงานยังไงครับ Have you ever heard salt work when you put it on your food? แล้วเวลาเราใส่เกลือวันนี้เกลือทำงานในอาหารอย่างไร Yeah, so you take salt เกลือครับ and you open the lid เปิดฝาครับ and you pour it on the food ใส่โรยเข้าไปในอาหาร and it goes. เสียงแบบนี้เกิดปฏิกิริยาเกิดขึ้น Is that what salt does? นี่คือสิ่งที่เกลือทำใช่ไหม Does it make noise? ทำเสียงดังใช่ไหม Oh, ไม่ salt doesn't make any noise. เกลือไม่ใส่ไปแล้วไม่มีเสียง Oh. Well, maybe salt works silently. ดังนั้นเกลือทำงานอย่างเงียบ So you can't hear it, but you know it's there. ๆคุณไม่สามารถได้ยินเสียงของเกลือที่ทำงานได้ So what happens if the salt stays in the container? อะไรเกิดขึ้นถ้าเกลืออยู่ในกระปุกเกลือนั้นแค่นั้นไม่ออกนอกกระปุก Does it preserve anything? มันจะสามารถไปช่วยเหลือไปการปวดไปเยียวยาคนอื่นได้ไหม Does it change the taste? มันจะเปลี่ยนรสได้ไหม No. ไม่ครับ Does it clean anything? สามารถไปรักษาคนอื่นไปทำความสะอาดอันอื่นได้ไหม So when Jesus said we're salt, ดังนั้นเองเมื่อพระองค์บอกว่าเราเป็นเกลือ he meant for us to worship on Sunday, หมายถึงว่าให้เรามาแค่นมัสการในวันอาทิตย์ and that's all. แค่นั้นหรือ No? ไม่ครับ You see, salt has to get out of the container. เกลือจะมีประโยชน์เมื่อออกนอกกระปุก It has to get out of this จะ building, ต้องออกนอกที่ประชุม else it has no use. มันงั้นก็ไม่มีประโยชน์เลยอยู่แต่ในกระปุก You could keep this for 100 years and it won't do anything. อยู่ในกระปุก100 ปีมันก็อยู่100 ปีเนี่ยไม่สามารถไปปรุงรสไปเกิดประโยชน์ไม่สามารถไปทำให้เนื้ออันไหนได้เลย And we can worship here for 100 years, เราสามารถที่จะประชุมพร้อมกันในตึกนี้อีก100 ปีเลย but if we don't get out of the building, ถ้าเราไม่ออกไปถ้าไม่ไปพูดไม่ไปหาคนอื่น Thailand's not going to be preserved. ประเทศไทยนี้ก็จะล้มละลายจะเน่าจะ There's not going to be any seasoning outside. จะไม่มีอันปรุงรสเกิดขึ้นนอกที่ประชุมนี้ So these people need to get out of their building. ดังนั้นเองเขาจำเป็นต้องออกไปนอกห้องประชุมของเขา That's my congregation. นั่นคือคริสตจักรเมซ่านะครับที่คุณเคนประชุม These people พวกเราเหมือนกัน need to get out of this building ต้องออกไป because salt only works when it gets in contact. ดังนั้นเองเกลือจะเกิดประโยชน์เมื่อเข้าไปสัมผัสกับตัวอื่นสารชนิดอื่นหรืออาหารชนิดอื่นที่ Well, maybe we could use something else in place of salt. ลองดูนะครับลองดูข้อเปรียบเทียบที่เรายกมา So what could we replace the salt with? ถ้าเราไม่ใช้เกลือล่ะ How about we use pricky new? ถ้าเราใช้พริกขี้หนูใส่ไปในกระปุกนี้ล่ะ Okay, with it, ma'am. Okay, on your food we put pricky new. ใส่พริกขี้หนูได้ไหมได้อร่อยแม่บอกอร่อย A lot of people try to substitute for salt. ดังนั้นบางคนพยายามที่จะเปลี่ยนเกลือออกจากกระปุกเกลือ You see these young men on their bicycles เคยเห็นไหมครับคนที่แต่งตัวนี้ผมเจอตัวผสมนะครับติดฝนอยู่ด้วยกันอยู่ have a white shirt, necktie. มีเสื้อขาวใส่เนคไท Can they substitute for you? เขาสามารถไปแทนท่านได้ไหมเขาออกท่านไม่ต้องออก No. ไม่ครับ Jesus said, "You're the salt." พระองค์บอกว่าท่านทั้งหลายเป็นเกลือ So in Ephesians chapter 3, หนังสือเอเฟโซครับเอเฟโซบทที่ Jesus said, "Through the church will be made known the manifold wisdom of God." 3บอกว่าประสงค์จะให้เทพผู้ปกครองสักนิเทศสอนสถานรู้จักอะไรครับปัญญาแบบไหนครับซับซ้อนของใครครับของพระเจ้าผ่านทางไหนครับทางสื่อสาร That's why you're salt. ดังนั้นเราทั้งหลายจึงเป็นเกลือ And if we're not salt, ถ้าเราไม่ใช่เกลือล่ะ Peter has a beautiful picture of people that don't work as salt. เปโตรก็จะอธิบายนะครับลักษณะของคนที่ไม่ยอมเป็นเกลือไว้ไงครับ He compares us to a dog and to a pig. ก็เลยเปรียบเทียบกับสุนัขและหมู So we only have one purpose. ดังนั้นเองเรามีจุดประสงค์เดียวพี่น้องทั้งหลาย Colossians chapter 1, verse 27. โคโลสีบทที่1ข้อ27และ
We explain the mysteries of God. เรานั้นพระเจ้าพอใจที่จะสำแดงคนต่างชาติให้เห็น And that mystery is that Christ lives in you. ขีดเส้นใต้คือที่พระคริสต์สถิตอยู่ในท่าน That is fantastic. นี่คือยอดเยี่ยมมากทีเดียวพี่น้องทั้งหลายครับ So you are the salt of the earth. ดังนั้นท่านทั้งหลายเป็นเกลือแห่งแผ่นดินโลก And Jesus was not just talking to the people that heard him that day. ไม่ใช่แค่เฉพาะคนที่ได้ฟังพระองค์ในช่วงนั้นในช่วงปีที่พระองค์เทศนาพระ He was talking to everybody in Thailand. ในแบบนี้ด้วยครับในประเทศไทย He wants us to be salt for the Thai people. อยากให้เราเป็นเกลือสำหรับคนประเทศไทย Whoops, one more. So we are the salt of the earth, นั่นเองเราจึงเป็นเกลือแห่งแผ่นดินโลก not just in our camps, ไม่ใช่เฉพาะแค่แชมป์แค่นั้น not just in our assemblies, ไม่ใช่แค่ในของหมู่ประชุมของเราแค่นั้น but of the whole world. แต่สำหรับโลกทั้งโลก Uh-oh, now let's go back at the vote. So, what would we summarize? We have 5 seconds. เรามีข้อสรุปอะไรครับ 5 วินาที You are the salt of the whole ท่าน world. ทั้งหลายเป็นเกลือของโลกทั้งโลก You are the only thing God's going to ท่าน use ทั้งหลายเป็นสิ่งเดียวที่พระเจ้าจะ for ใช้ seasoning, สำหรับปรุงรส for disinfectant, เพื่อจะฆ่าเชื้อ and what was that? That's one. สารกันบูด To preserve. ที่จะป้องกันต่าง What happened to Sodom and Gomorrah? ๆ อะไรเกิดขึ้นกับเมืองสโดมและเมืองกโมรา They're gone. ไปแล้วครับสองเมืองนี้ They didn't have 10. เขาไม่มี This morning we've got about 100. ตอนนี้เรามีประมาณ 100 ท่าน There's hope for Thailand ยังมีหวังในประเทศไทย because of you. เพราะว่าท่านทั้งหลายครับ เพราะท่านทั้งหลาย How are they going to tell the difference? เราจะบอกความแตกต่างได้ยังไงพี่น้องเอ๋ย If we think like Jesus, ถ้าเราคิดแบบพระเยซูคริสต์เจ้า if we act like Jesus, ถ้าเราทำแบบพระองค์ if we believe like ถ้า Jesus, เราเชื่อแบบพระเยซู if we have a world view like Jesus, ถ้าเรามีการมองโลกทั้งโลกแบบพระเยซูคริสต์เจ้า we'll be Jesus. เราจะเป็นแบบพระเยซูคริสต์เจ้า And they'll meet us this afternoon. และนี่คือสิ่งที่เราพยายามคุยกันในบ่ายวันนี้ God bless you as you are salt to this ขอพระ world. พรท่านในขณะท่านทั้งหลายพยายามอย่างยิ่งที่จะเป็นเกลือแห่งแผ่นดินโลก Let's pray. ขอเราทุกคนใจดีอ่าน Our Father in heaven, ข้าแต่พระบิดาของเราผู้สถิตในสวรรค์ thank you for loving us first. ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ได้ทรงโปรดรักข้าพระองค์ทั้งหลายก่อน Father, thank you for Jesus, your Son. ขอบคุณพระองค์เจ้าข้าสำหรับพระบุตรของพระองค์องค์พระเยซูคริสต์เจ้า Father, our hope, our dream is to be like him. โอ้พระองค์เจ้าข้าความฝันความรู้สึกความหวังของข้าพเจ้าทั้งหลายคืออยากที่จะเป็นเหมือนอย่างองค์พระเยซูคริสต์ Father, help us to change our lives to be more like Jesus. องค์พระเจ้าข้าขอทรงโปรดให้เราทั้งหลายเปลี่ยนชีวิตของเราทั้งหลายเพื่อจะเป็นเหมือนอย่างพระเยซูคริสต์ Father, help us as the Son for Son congregation to be salt. ขอพระองค์ได้ทรงโปรดให้คริสตจักรแห่งนี้ที่สมประสงค์นั้นเป็นเกลือของพระองค์ Help us, Father, each one to be salt. ขอให้เราทั้งหลายแต่ละคนพยายามที่จะตั้งใจตั้งตัวของเราให้เป็นเกลือของพระองค์ Father, thank you for Glom ขอบคุณพระองค์สำหรับกรม and B คุณปี and Sam คุณเสมอ and for our elders สำหรับผู้ปกครองของเรา and our deacons สำหรับมัคคณายกของเรา and our Bible class teachers. สำหรับคุณครูที่สอนชั้นเรียนต่างๆของเรา For a congregation that's full of people that want to serve and be like ขอบ Jesus. คุณพระองค์สำหรับสมาชิกทุกคนที่ต้องการที่จะเป็นผู้รับใช้ที่อยากจะเป็นเหมือนอย่างพระองค์เจ้าข้า Father, bless the camp meeting this afternoon. ขอพระองค์ได้ทรงโปรดสถิตอยู่กับการประชุมแคมป์ในบ่ายวันนี้ Bless the plans for the camp this year. ขอทรงโปรดอวยพรแคมป์ที่จะเกิดขึ้นในเดือนข้างหน้านี้ Father, may this year glorify you. ขอให้เป็นแคมป์ที่ดีขอให้ปีนี้เป็นปีที่ถวายเกียรติยศแด่พระองค์เจ้าข้า Father, help us to be salt. ขอให้เราทั้งหลายช่วยเราทั้งหลายให้เป็นเกลือของพระองค์พระบิดาเจ้าข้า In Jesus' name, ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า amen.